งเทียนแห่งศรัทธาจะนำพาเปิดประเด็นสาระตรงชัดเจนข้อคิดเห็นเป็นหลักการสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะวันนี้มีแขกรับเชิญมาจากมุกดาหารค่ะแนะนำตัวเองหน่อยนะคะค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็สวัสดีคุณเรือนแก้วค่ะดิฉันนางธนพรศรีมูลเขียวนะคะจากบ้านท่าห้วยคำตำบลเหล่าหมีอำเภอดอนตาลคนจังหวัดมุกดาหารค่ะมุกดาหารคือกันตัวนี้มุกดาหารค่ะดิฉันก็อยากจะให้สาวมุกดาหารมาคุยหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงตอนนี้มุกดาหารอากาศหนาวไหมคะอากาศหนาวค่ะสบายเลยถามเหมือนไม่ใช่บ้านตัวเองนะพี่พี่เรือนแก้วคนมุกดาหารก็เชิญเขามาออกรายการเขาบอกอู้เป็นยังไงเคยมาออกรายการทีวีบ้างไหมคะวันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าพี่เรือนแก้วนี่ค่ะให้โอกาสเราอย่างยิ่งยวดเลยนะคะที่ว่าคือเขาเป็นคนที่เป็นไอดอลของเราด้วยค่ะเป็นนักการเมืองเป็นนักต่อสู้ที่เรามีความชื่นชมอยู่แล้วแล้วก็วันนี้มีความยินดีและรู้สึกแบบซาบซึ้งเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่ท่านเรือนแก้วนะคะท่านให้โอกาสได้มาพูดคุยพบปะกับพี่น้องทุกๆคนนะคะที่บางทีในความซาบซึ้งตรงนี้หายากมากนะคะที่คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยคนลากหญ้านะคะที่จะได้มารับโอกาสตรงนี้เราต้องกราบขอบพระคุณท่านเรือนแก้วเป็นอย่างสูงเลยนะคะในวันนี้ค่ะมุกดาหารชมอยู่เยอะนะน่ะทางดอนตาลทางมุกดาหารค่ะยินดีค่ะบอกฝากเขาเรียกชื่ออะไรนะธนพรศรีมูลเขียวค่ะชื่อเล่นนะที่เขาเรียกชาวบ้านนะชื่อยุค่ะเห็นไหมเห็นยุหรือเปล่าเห็นยุไหมคุณมุกดาหารดูวันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้มานั่งคุยกับท่านเรือนแก้วค่ะดิฉันก็อยากจะให้คนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งได้มีโอกาสนะคะก็พยายามแนะนำทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งเรื่องการดำเนินชีวิตนะคะเพราะเหมือนที่พี่พูดในเทปที่แล้วว่าคุณค่าของคนเราทุกคนมีคุณค่าที่จะสร้างตัวเองที่พี่พร่ำสอนอยู่เสมอเนาะก็ปกติดำเนินชีวิตอยู่นี่คิดว่าตัวเองชาตินี้มีสิทธิ์ที่จะรวยได้ไหมเอางี้ดีกว่าเหมือนเดินไม่มีเข็มทิศหรือเปล่าใช่ค่ะขาดโอกาสแล้วก็ขาดว่ามีคนแนะนำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขาดโอกาสว่าเหมือนเดินไม่มีเข็มทิศค้าขายก็ทำไปแบบขอพิธีใช่ไหมใช่ค่ะก็คือคนบ้านนอกเนี่ยจะเป็นคนขยันอยู่แล้วแต่ว่าอย่างทำผ้าทำผักทำหลายๆอย่างทำทุกอย่างแต่เห็นว่าทำผ้าด้วยใช่ไหมใช่ค่ะทำผ้าไทยเราเนี่ยใช่ค่ะผ้าคามผ้ามัดหมี่ผ้าครามค่ะปลูกฝ้ายย้อมครามใช่ค่ะทำหลายอย่างที่จริงเขามีความสามารถนะทำผ้าครามผ้าย้อมครามเหมือนแบบว่าอยู่กับชาวบ้านนี่ก็คือตัวเองก็คือเป็นคนขยันไปขยันหาขยันแบบว่าช่วยเขาประมาณนี้ค่ะแต่พี่ดูแล้วแทบไม่พอกินใช่ไหมไม่พอเพราะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากเพราะอะไรเพราะตอนนี้นะคะเราอยากเหมือนเป็นอะไรสะท้อนให้สังคมก็ว่าได้นะคะคือคนบ้านนอกเราตอนนี้ลำบากมากอย่างจะทำอะไรเนี่ยจะไปขายอะไรสมัยก่อนนะคะเมื่อยุคเศรษฐกิจของเราเฟื่องฟูเนาะมันก็วันหนึ่งเราก็ค้าขายได้หลายเหมือนกับว่ามีตลาดใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็มีกลไกตลาดตะกอนเหมือนผ้าโอท็อปใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็คนมีตังค์เดี๋ยวนี้คนไม่มีสตังค์ที่จะซื้อของเหมือนแบบว่าไม่มีเงินที่จับจ่ายค่ะใช่ไม่มีเงินอยากซื้ออยากจ่ายแต่ก็ไม่มีเงินค่ะมันเลยขาดโอกาสตรงนี้ด้วยค่ะผลิตออกมาแล้วไม่รู้จะไปขายตรงไหนใช่ค่ะทำออกมาแล้วเพราะขายอยู่แต่คนกลุ่มเดิมพอคนกลุ่มเดิมไม่มีค่ะใช่ไม่มีกำลังซื้อก็มันก็แช่อยู่ตรงนั้นทุนเราจริงๆเราต้องมีตลาดก้าวไกลกว่านั้นใช่ไหมคะใช่ค่ะเหมือนแต่ก่อนสินค้าโอท็อปไปโกอินเตอร์ไปต่างประเทศอย่างนี้มันแต่ถ้ามีการสั่งซื้อเยอะๆมีออเดอร์เยอะๆนี่สามารถทำได้ไหมคะใช่ค่ะสามารถทำได้เพราะว่ารวมกลุ่มกันได้เพราะว่าของเราเนี่ยจะมีกลุ่มอยู่แล้วค่ะเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายของจังหวัดมุกดาหารนี่ก็คือสามารถที่จะเป็นเครือข่ายกันได้พูดคุยกันได้ว่าตอนนี้เรามีออเดอร์นี่นะนู่นนี่นั่นประมาณนี้ค่ะได้ค่ะเคยคิดไหมว่าจะทำยังไงที่จะรวมกลุ่มให้สินค้าของเราที่ทำอยู่นี่โดดเด่นแล้วให้ต่างชาติมาซื้อบ้างนอกจากพื้นเพคนไทยคนจังหวัดมุกดาหารเท่านั้นทำยังไงถึงจะคนทั่วประเทศรวมทั้งต่างประเทศมานี่เคยคุยกันบ้างไหมในกลุ่มก็คิดอยู่ค่ะว่าในกลุ่มเรา
การที่ว่าคิดเนี่ยก็คือเราจะทำยังไงให้สินค้าเราเนี่ยเป็นที่ถูกใจแบบไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านค่ะก็คือพวกต่างประเทศเนี่ยจะทำยังไงให้เขาพอใจให้เป็นสากลใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็แพคเกจจิ้งหรือว่ารูปแบบผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะก็คิดอยู่ค่ะแล้วเรามีหลักคิดบ้างไหมว่า คิดยังไงจะทำให้ดึงดูดให้คนที่มาเหมือนมาใช้บริการเรามาทำผ้าย้อมครามมานุ่งผ้าย้อมครามแล้วย้อนกลับมาอีกชวนเพื่อนกลับมาอีกเราคิดอยู่ตลอดเวลาไหมเรื่องนี้คิดค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คิดเรื่องที่ว่าท่องเที่ยวในเหมือนแบบว่านวัตกรรมทำโฮมสเตย์มีไหมใช่ใช่ค่ะยังไม่มีค่ะแต่คิดอยู่วางแผนอยู่ต้องคิดนะคะค่ะทำโฮมสเตย์แล้วก็เอาวัฒนธรรมแต่ที่บ้านพี่มีแล้วนะคำชะอีอ๋อค่ะใช่ใช่บ้านแค่ได้ยินไหมคะได้ยินค่ะชื่อเสียงโด่งดังเพราะว่ามีคนเก่งอยู่ที่บ้านแค่แล้วมีธนาคารด้วยนะธนาคารหมู่บ้านทำตั้งแต่สมัยพี่เป็นอบตสมัยแรกปี 2540 ดังมากตอนนี้มีเงิน20 กว่าล้านแล้วคนไปกู้ทั้งจังหวัดมุกเลยตอนนี้แต่ก่อนใครก็ไม่อยากทำอยู่ในธนาคารหมู่บ้านเนี่ยแหละต้องคิดว่าเดี๋ยวเคยเห็นไหมพวกเรามีบ้านโตๆดูแลไม่ได้เพราะทั้งดูแลไม่ได้ทั้งมีบ้านแล้วพื้นที่ใช้สอยเหลือเฟือแต่ไม่ทำโฮมสเตย์ถ้าทำโฮมสเตย์คิดว่าจะมีรายได้ไหมเอานักท่องเที่ยวเข้าไปกินอยู่กับเราค่ะต้องมีรายได้แล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวแบบพื้นเพของเราเป็นยังไงมีที่ท่องเที่ยวเยอะมากค่ะจริงๆแล้วมีที่ท่องเที่ยวเยอะวิถีไทยใช่ค่ะวิถีไทยพื้นถิ่นนั่นแหละนะคะอากาศก็ดีไม่ใช่เหรออากาศดีค่ะอากาศดีทำไร่ทำสวนก็เยอะนะใช่ทำผ้าย้อมแล้วตอนนี้นะที่บ้านก็จะมีโครงการปลูกผักปลอดสารก็คือที่บ้านทำเองเลยค่ะเห็นเอามากินที่บ้านใช่ค่ะเป็นประธานโครงการแล้วก็สืบเนื่องมาจากโครงการหนึ่งของได้ข่าวว่าเป็นอะไรนะรองประธานอะไรรองประธาน SME จังหวัดมุกดาหารพาทำอะไรบ้างถึงเป็นรองประธานนี่พาเพื่อนทำอะไรบ้างก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะเปลี่ยนแบบว่าคณะทำงานใหม่ไม่กี่เดือนค่ะเราก็จะมีโครงการว่าปลูกไม้ผลเมืองมุกดาหารก็คือเป็นเมืองไม้ผลที่เราจะสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกผลไม้เพื่อเป็นเกษตรกรเป็นบำนาญของเกษตรกรนะคะตอนนี้เราเป็นเงินเก็บใช่ค่ะ ก็คือเหมือนเกษตรกรก็มีบำนาญเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะข้าราชการนะคะเงินต้องมี4 ด้านค่ะใช่1ต้องมีเงินแต่ก่อนพ่อแม่เรามีเงินรายปีใช่ไหมค่ะมีเงินรายปีคือทำนาปีหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็ไม่พอใช้แล้วกับต่อมาก็เก่งกว่าพ่อแม่ส่งเรียนมีเงินรายเดือนเนี่ยมีเงินรายเดือนหนึ่งได้ครั้งหนึ่งก็ยังไม่พอใช้อยู่นะต่อไปต้องมีเงินรายวันเลยนะรายวันรายนาทีถึงจะพอใช้ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องอาศัยแนวความคิดของคุณเรือนแก้วนะคะเพราะว่าท่านเป็นคนที่คิดเก่งมากแล้วก็มีความชื่นชมจริงๆต้องมีรายนาทีทีนี้เงินมา4 ด้านเลยทีนี้เราจะทำอาชีพเดียวไม่ได้แล้วต้องทำหลายด้านมันจะได้พยุงกันเห็นบอกปลูกอะไรนะปลูกมะพร้าวเหรอใช่ค่ะตอนนี้ก็มีโครงการใหญ่เลยล่ะค่ะบิ๊กโปรเจกต์เลยเพราะว่าเราอยากสนับสนุนให้เกษตรกรที่มีที่ประมาณ2 ไร่ขึ้นไปนะคะปลูกมะพร้าวพวงเงินตอนนี้เรากำลังเป็นนักการส่งเสริมอยู่ค่ะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ค่ะที่ไหนฝากเบอร์ได้ไหมคะได้ค่ะบอกเลยค่ะติดต่อที่061-169-2340ค่ะคุณยุค่ะเพราะว่าเป็นนักส่งเสริมให้กับบริษัทหนึ่งค่ะแต่ว่ามีความเชื่อมั่นและมั่นใจว่าจะนำพาเกษตรกรเราไปสู่ฝันได้แน่นอนค่ะค่ะเป็นเงินเก็บว่างั้นเถอะใช่ค่ะเพราะผลผลิตมันก็ว่าอันนี้น่ะ2 ปีครึ่งค่ะ2 ปีครึ่งเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะใครมีที่ว่างเปล่าก็ใช่ค่ะ2 ไร่ขึ้นไปแล้วก็มีอะไรก็โทรคุยค่ะได้เลยค่ะถือว่าส่งเสริมเกษตรกรใช่ค่ะเป็นนักส่งเสริมมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมคะใช่ค่ะมะพร้าวน้ำหอมพวงเงินมะพร้าวน้ำหอมตลาดก็ต้องการเยอะนะตลาดต้องการเยอะมากค่ะประเทศเรานี่ก็เยอะมากแล้วก็เราก็จะเน้นการส่งออกซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยมะพร้าวเนี่ยจะเป็นอะไรที่เหมือนขับล้างสารพิษภายในร่างกายทำให้สุขภาพดีเขาก็เลยนิยมที่จะดื่มน้ำมะพร้าวทีนี้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่มีเนื้อที่มีที่ดินที่เหมาะกับการปลูกมะพร้าวอันนี้แล้วก็ได้รสชาติดีมากค่ะเขาบอกพี่ได้ยินได้ต่างชาติเขาพูดกันนะคนจีน
ค่ะใช่คือจะยังไงก็แล้วแต่ผลไม้บ้านเรานี่รสชาติดีทุกอย่าง รสชาติดีกับทุกอย่าง ใช่ค่ะเขาเอาทุเรียนบ้านเราไปปลูกบ้านเขาบอกรสชาติคนละเรื่องเลย ค่ะ มันเกี่ยวกับดิน ค่ะ ไง ใช่มันเกี่ยวกับ ภู ดิน มิอากาศด้วย ถือว่าเราเป็น อ่า คนไทยเนี่ยเรามีความโชคดีมากๆเลยค่ะ โชคดี ณเรือนแก้วค่ะ เพราะว่า เหมาะแล้วที่คุณส่งเสริม ใช่ เกษตรกร ค่ะ ให้ทำ ค่ะ เรื่องการเกษตรนะ ค่ะ เรื่องการ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยดินอุดมสมบูรณ์มากเรา อุ โช ด ค ม ดี สมบูรณ์ เราโชคดีมากค่ะที่ได้เกิดในผืนแผ่นดินไทย ใช่ ค่ะ ภู ทุ มิ กอ ใจ ย่างอุดม ไห สมบูรณ์ ภูมิใจ เนี่ย มากเลยค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่า ภูมิใจที่ได้เป็น สร้าง ชาวมุกดาหารกับ เออ คุณเรือนแก้วด้วย ค่ะ สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ค่ะ คือคนเราบางทีคนคิดนะ ค่ะ คิดว่าตัวเองต้องมีบ้านหลังใหญ่ จะต้องมีเหมือนคนนู้นคนนี้ จะต้องร่ำรวยถึงจะมีความสุข บางทีคนอื่นคิดปลู คิ ก ดอย่างนั้น ปลูกค่านิยมผิดๆเหมือนกัน ค่ะ นะ แต่จริงๆเนาะ จริง ๆ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ จริง ๆ ตัวยุเองนะคะ ไม่ได้คิดว่าต้องรวย อ่า ต้องอะไรมากมาย แต่ว่าขอให้ชีวิตมีความสุขทุกวัน อ่า แล้วก็ให้มีสุขภาพดีนี่ก็ ถู โอก เค ต้อง แล้วค่ะ สุขภาพดีนี่มาที่หนึ่งเลย ค่ะ สุขภาพดีนี่เรื่องจิตใจต้องดีด้วย ค่ะ จิตใจดีจิตใจสงบสุขสงบเย็น ใช่ค่ะ นั่นแหละไม่เป็นทุกข์เขาเรียก อิจฉาต้องอิจฉากว่าคนมีเงินมีทองเลยไม่ใช่มีเงินอยู่บนกองเงินกองทองแต่จิตใจร้อนรุ่ม ค่ะ อันนั้นไม่ได้ ค่ะ อันนั้นเขาเรียกคนไม่มีความสุข ค่ะ คนไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ค่ะ สำหรับนิยามพี่นะ ใช่ไหม พี่บอกคนที่มีความสุขคนที่มีกำไรทุกวันนี่ ค่ะ คือคนมีความ ก็อย่าง สุข น้อยๆใช่ไหมคะ ถ้าเขาเห็น ค่ะ หน้าเรายิ้มแย้ม ค่ะ แจ่มใสเขาไม่รู้ ค่ะ หรอกเรามีสตังค์หรือไม่มีสตังค์ใน ค่ะ กระเป๋าใช่ไหมคะ ค่ะ อย่าง เอา น้อยๆคือเราเป็นคน ค่ะ ที่มีความสุขก็แล้วกันเนาะ เป้าหมายชีวิตคนนี่คือความสุขใช่ไหมคุณ ค่ะ ยุ ใช่ค่ะ ไม่คือจะมีเงินก็อยากมีความสุข ไม่มีเงินก็อยากมีความสุข ใช่ค่ะ นะแต่ความสุขมันไม่ได้ซื้อนะถ้าเราจะสร้างขึ้นมาเนี่ย ใช่ค่ะ มัน ใช่ เป็นอย่างนั้น ค่ะ มันอยู่ที่ สิ่ ใจ แน่นน ไง ค่ะ บางคนโอ้ไม่ใช่มีเงินแล้วร้อนรุ่มอยู่ไม่ได้อย่างนี้ ค่ะ เห็นหลายคนไม่เป็นเศรษฐีบ้านนี่ทำรั้วสูงเลย ค่ะ อ่ามีนะเศรษฐีแถวบ้านเรา ค่ะ อันนี้ไม่ใช่พูดนะมะม่วงนี่เต็มไปหมดลนก็ห้ามใครไปเก็บกิน ใช่ แล้วก็ แกไปปลูกผักกะแยงขายพี่จะพูดผักกะแยงบ้านเราอะนะ ค่ะ ปกติมันเกิดขึ้นตามท้องนาแกปลูกขาย ค่ะ แกหัวดีอ่ะ อ๋อ ทีนี้ใครไปเก็บไม่ได้นะขโมยไม่ได้นะ หวง หวงไปหมดไม่ลูกมะม่วงนับลูกเลยนะ อืม อันนั้นเศรษฐีไม่มีความสุขพี่ว่า เนาะ ขาดความเมตตาธรรม ขาดความเมตตา ขาดความเอื้ออาทรต่อเพื่อน ขาดเอื้ออาทรเอื้อเฟื้อเผื่อ เอื้อ แผ่ ทนเอื้อเฟื้อ ค่ะถ้า ต่อ อย่าง เพื่อนมนุษย์ ค่ะ ไม่ ถ้า มี แบบ ความ นี้ สุ ค ข งจะไม่มีความสุขค่ะ เขามีอยู่ครั้งหนึ่งจะพูดให้ฟังเขาบอกว่าแกไปเป็นลมแกเดินน่ะ ค่ะ เดินไปตลาดน่ะเดินไปตลาดแล้วทีนี้3 ล้อเห็นว่าเป็นลมก็เลยเอาขึ้นมา ค่ะ พอฟื้นมาถึงบ้านก็บอก เมียก็เป็นเหมือนกันกับผัวนะ ถามบอกของอะไรหายในตัว300อย่าเพิ่งไปแต่ที่จะขอบคุณก็ดู เขา ค เรีย น ก เรา เขาเรียก เนี่ย อะไรคะศีลเสมอกัน ไม่เขาบอกว่า มันถึงจะ แท อน ยู่ ที่ ด้วย จะ กัน ขอบ ได้ คุณเขา ค่ะ กลับไปตรวจ3 ล้อว่าของอะไรของผัวเขาหายบ้าง ค่ะ เศรษฐีคนนั้นนะโอ้โหพี่บอกโอ้นี่มันเรื่องจริงนะในมุกดาหารเนี่ย เล่าให้ฟังเนาะ เศรษฐี พูดถึงว่าคนมันก็มีหลายๆ เขาเรียก อย่า เศรษฐี ง ขี้เหนียว ค่ะ เหมือนพี่เรื่องพี่จะเล่าเรื่องไอ้นั่นให้ฟัง อันนี้เป็นกุศโลบาย ค่ะ กฐินที่เขาบอกทำไมต้องมีจระเข้อะ อ๋อ มันมีที่มาที่ไปนะ ค่ะเอา อ่า เรา มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นเศรษฐีที่คือสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากคนยากจนนี่แหละพอร่ำรวยขึ้นมานี่ กลัวแต่ตัวเองจะลำบากขี้เหนียวมากระแวงแม้กระทั่งภรรยาตัวเอง ค่ะ เอาสมบัติไปซ่อน อืม ไอ้ภรรยาก็กินแต่ของเก่าๆอยู่นั่นแหละเหมือนเศรษฐีที่มุกเหมือนกันกินของเก่าไปมากินแต่ป่นปลา อ๋อ เขาเรีย กินแต่ปนปลา หรือแกจะชอบอย่างนั้นก็ไม่รู้พี่ก็ชอบนะ ค่ะ ป่นปลาบ้านเราผักเยอะๆก็ไม่ว่ากัน แต่เรื่องการเอื้อเฟื้อต้องมี ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเศรษฐีนี่เอาสมบัติไปฝังไว้ใต้บันได ค่ะ ไม่ให้ภรรยารู้นะ ค่ะ เพราะความขี้เหนียวแม้กระทั่งภรรยาตัวเองก็ยังระแวง ค่ะ กลัวภรรยาจะรู้ดูดิ ค่ะ เสร็จแล้วเที่ยวลงมาดูแต่ก่อนไม่มีไฟฟ้านะ จ้ะ ใช้ตะเกียงใช้ขี้ใต้ลงมาอย่างนี้ อ๋อ บ้านเขาอยู่ริมน้ำ ค่ะ อยู่ริมน้ำมีบันไดลงไปอย่างเงี้ย ก็มันมาดูกลางคืน ลงมาดูสมบัติตัวเองอะนะ อ๋อ พลัดตกบันได อืม พลัดตกบันไดลงไปตาย ค่ะ พอตายภรรยาถึงรู้ว่ามีสมบัติอยู่ตรงนั้น อืม ก็เลยคิด
ปรึกษาญาติพี่น้องว่าทำยังไงผู้สามีนี่ถึงจะได้รับบุญผลบุญอันนั้น ค่ะ ให้กับสามีอยากจะทำบุญปรึกษากัน สามีนี่ด้วยความผูกพันห่วงใยในสมบัติตัวเองเกิดมาเป็นจระเข้วนเวียนมาอยู่นั่นแหละ มาเข้าฝันภรรยา บอกว่าฉันนี่เป็นจระเข้เลยนะฉันมาเฝ้าสมบัติตรงนี้ ค่ะ ภรรยาได้ฝันอย่างนั้นกับปรึกษาญาติพี่น้องว่าจะทำบุญขึ้นมาอย่างหนึ่ง คือกองกฐินนี่ละกองกฐินนี่เห็นไหมกฐินจะมีรูปจระเข้มีรูปจระเข้อะไรเขาทำให้สามีที่เป็นเศรษฐีที่มาที่ไปของว่าทำไมมีจระเข้เราต้องทำบุญให้บุญจะได้ถึงสามีก็เลยเอารูปจระเข้มาเป็นใส่กองกฐินเพราะว่าสามีตายแล้วเกิดเป็นจระเข้ห่วงกลัวไม่ได้รับผลบุญก็เลยเอารูปจระเข้แล้วก็เลยเป็นที่มาที่ไปของรูปจระเข้นี่เลยเขาเรียกความผูกพันเขาคือแต่เป็นเศรษฐีขี้เหนียวไงนี่แหละเขาเลยให้แบ่งปันเป็นกุศโลบายนี่คือคนโบราณนี่มีกุศโลบายที่ดีๆน่ารักเยอะแยะเลยนะคะที่ได้คุยกับพี่เดือนแก้วแล้วมีหลายๆอย่างที่คุยสนุกค่ะแล้วก็น่าชื่นชมอยากจะให้พวกเรานี่แม้กระทั่งท่านผู้ชมที่รักทุกท่านอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขเราจะต้องมีความเอื้ออาทรความเมตตาซึ่งกันและกันตระกูลของคุณย่าของเดือนแก้วเนี่ยบริจาควัดนะเนื้อที่เยอะเลยวัดในจังหวัดมุกดาหารวัดชื่อดังด้วย2 วัดด้วยบริจาคแบ่งปันแล้วก็ไม่ใช่ร่ำรวยมหาศาลแต่ก็แบ่งปันแบ่งปันให้ทุกสังคมศาสนาสังคมคนยากไร้พี่นี่น้องยุก็รู้ใช่พี่จะดูแลเด็กๆตั้งแต่เด็กกำพร้าเด็กอะไรพี่ก็ดูนะจนแบบก็เรียกแม่กันหมดบางเด็กบางคนมันไม่รู้ว่าแม่ทำไมพ่อแม่มีลูกหลายคนอย่างนี้พ่ออยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากเด็กอยู่ลูกเยอะมากเพราะว่าเป็นตามหาพ่อเป็นคนเอื้อเฟื้อเป็นคนอบอุ่นค่ะเพราะว่ายังไงนี่ถ้าอยู่ใกล้ชิดท่านแล้วก็จะรู้สึกซึมซับได้เลยนะคะว่าในจิตใจที่อบอ้อมในจิตใจที่แบบว่ามันอบอุ่นมันเหมือนแบบว่าเรามีที่พึ่งมีร่มโพล่มไทรให้เราประมาณนี้เลยนะคะที่ในความรู้สึกที่ฟังพี่พูดเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขมากถึงแบบว่าบางครั้งบางทีในชีวิตของเราก็จะมีอุปสรรคบ้างเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็จะมีแรงฮึดเหมือนมีพลังในตัวว่าได้อยู่ใกล้ชิดท่านแล้วก็ท่านก็จะได้ให้ไม่ต้องเรียกท่านหรอพี่เรือนแก้วพี่เรือนแก้วเรียกทั้งท่านทั้งคุณพี่เลยนะคะท่านเป็นคนน่ารักค่ะก็นี่แหละชีวิตดำเนินให้มีความสุขไหมจะสังเกตพี่เป็นคนหัวเราะเป็นคนยิ้มตลอดเป็นคนมีความสุขคนจนคนถามว่าไม่ทุกข์เหรอคือมันมีบ้างเป็นธรรมชาติแต่เราก็ไม่ให้มันมาอยู่กับเราเราต้องให้มันออกไปเร็วที่สุดคนมันต้องมีบ้างแหละทุกข์สุขแต่เราไม่ให้ความทุกข์อยู่กับเรานานถ้าไม่ให้อยู่ซะเลยยิ่งดีถ้าทำได้ปล่อยมันออกไปเลยเยี่ยมค่ะทำอย่างนี้ได้สบายคิดว่าเป็นเขาเรียกกฎไตรลักษณ์เข้าวัดบ้างไหมเนี่ยเข้าบ้างเข้าค่ะถึงบางทีไม่กฎไตรลักษณ์คืออะไรถ้าไม่เข้าก็จะสวดมนต์ภาวนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปค่ะอันนี้จังทุกขังอนัตตานั่นแหละคือกฎไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเขาไม่ให้ยึดติดให้ปล่อยวางบางคนยึดติดจริงๆนะพี่เห็นเยอะเป็นทุกข์เพราะยึดติดยึดติดของกูใช่ไหมของกูไอ้มันทะเลาะกันนี่เพราะของกูนี่แหละเดี๋ยวนี้ตั้งแต่สังคมการเมืองเศรษฐกิจทะเลาะกันเพราะของกูนี่แหละเนาะอะไรก็ของกูก็เกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นถ้าเป็นวงการเมืองก็ได้ยินไหมว่าชิงเก้าอี้กันอย่างเงี้ยไอ้การเมืองนี่ชิงเก้าอี้เลื่อยขาเก้าอี้ไม่ถนัดค่ะการเมืองแต่ว่าการเมืองเห็นว่าอยากเป็นนักการเมืองด้วยก็มีแบบแอบมองอยู่ค่ะว่านักการเมืองเขาเป็นอย่างนี้เนาะเราสัมผัสบ้างในบางส่วนนักการเมืองท้องถิ่นแล้วมองยังไงเห็นนักการเมืองในบ้านตัวเองแล้วมองยังไงว่ามันทำไมถึงอยากเป็นนักการเมืองมองแล้วมันน่าเป็นไหมเนี่ยจริงๆเนี่ยในความรู้สึกส่วนตัวนะคะคือการที่ว่าอยากจะเป็นนักการเมืองก็คืออยากจะช่วยให้พี่น้องให้ญาติให้ไทยบ้านของเราเนี่ยแหละค่ะประชาชนทั่วไปนี่แหละได้แบบเหมือนเราหาโอกาสให้เขาได้ประมาณนี้ค่ะก็อยากช่วยอยากมีโครงการโน่นนี่นั่นแล้วก็มีโอกาสมากกว่าก็คือเราเป็นคนที่ชอบไปสัมผัสกับหน่วยงานโน่นนี่นั่นประมาณนี้ค่ะชอบส่งเสริมแล้วทีนี้ว่าก็เลยอยากจะจับโอกาสตรงนั้นน่ะ
มาเพื่อมองการว่านักการเมือง แต่ อ่า การที่มาสัมผัสกับนักการเมืองแล้วก็ไม่รู้นะคะ ไม่ค่อยอยากวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่แต่ว่ามันเหมือน วิพากษ์วิจารณ์ได้ พี่ ได้ เป็น ใช่ไหมคะวิจารณ์ได้ใช่ ได้วิจารณ์เลยว่ามันดียังไงนะการเมืองไทยหรือมันไม่ดียังไงก็พูดได้ มันเหมือนแบบ อ่า เหมือนยังไงอะ เห็นนักการเมืองบ้านเราแล้วเป็นไงน่าชื่นชมไหม เหมือน ห หล รือ อก ไม่ เหมือนหลอกกันอ่ะ เหมือนสวมหน้ากากเหมือนอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเราไม่ใช่นักการเมืองที่เก่งกาจอะไร แต่ว่าการที่เราได้เข้ามาพบปะมาร่วมกลุ่มมาชุมนุมกับเขามาพูดคุยอะค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าทุกอย่างเหมือนมีแต่ผลประโยชน์ ผลประโยชน์ เข้ามาด้วยผลประโยชน์ ใช่แล้วก็เหมือนมีแต่ผลประโยชน์แล้วบอกว่าตอแหลไม่เป็นก็ไม่ต้องเป็นนักการเมืองพูดอย่างนี้เลยนะคะ เพราะส่วนว่าจริงๆแล้วยูจะไม่เป็นคนตอแหลก็คือเป็นคนพูดตรงมากเป็นคนแบบว่าเหมือนเราอ่อนประสบการณ์มากเกินไปไหมตอนนี้ก็นั่งมองตัวเองอยู่นั่งคิดอยู่ ว่ามันเหมาะกับเราไหมอะไรอาชีพประมาณเนี้ยอาชีพนักการเมือง มันคือมันเหมาะหรือไม่เหมาะมันขึ้นอยู่กับตัวเราสร้างคุณค่าให้ตัวเอง พี่นี่เป็นนักการเมืองอ่ะพี่ลงเล่นการเมืองตั้งแต่ปี 2537 ตั้งแต่ตอนนั้นไม่มีผู้หญิงหรอกเขาไม่เข้าใจเลยว่าผู้หญิงจะเล่นการเมืองจังหวัดมุกดาหารนะต่อไปพี่ลงสจสมัยนั้นน่ะปี 2537 แล้วก็มาปี 2540 นี่ที่บ้านพี่นี่เป็นอบตนี่พี่เป็นรองนายกแต่นั้นเป็นอบตลงอบตด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลค่าตอบแทนแค่500 บาทเพราะได้เขาค่าตอบแทนมันได้จากภาษีไงพี่สอนชาวบ้านนะเรื่องการเวลามีงานเทศกาลนี่พี่จะเขียนเลยว่า แก้ปัญหาด้วยปัญญาพัฒนาประชาธิปไตยคือส่วนมากนักการเมืองไม่เข้าใจบทบาทตัวเองไม่เข้าใจว่าเข้ามาเป็นนักการเมืองจะทำอะไรบ้างแล้วชาวบ้านก็ไม่เข้าใจบทบาทนักการเมืองเหมือนกัน ถ้ารู้ว่าเป็นนักการเมืองขอกันหน้าดูเลยคิดดูเงินค่าตอบแทน500 บาทมันจะพออะไร วันเดียวก็หมดแล้วค่ะวันเดียวทีนี้ขอนู่นขอนี่เข้าใจว่านักการเมืองนี่มาเป็นไอ้เจ้านายของตัวเองต้องขอเขาอย่างเดียวอย่างที่ว่าเราบอกว่าขอแนวคิดขอนู่นขอนี่บางคนขอเงินแค่มีแนวคิดเนี่ยก็โดนขอแล้วค่ะไปบ้านไหนเขาก็ขอละนักการเมืองนี่ต้องให้ความคิดที่ดีความคิดต่อยอดให้กับชาวบ้านแม้กระทั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่ก็อยากให้ต่อยอดด้านความคิดคือให้ความคิดยิ่งกว่าให้เงินให้ทองไม่มีวันหมดค่ะน้องยุ้ยเชื่อไหมอันนี้เชื่อค่ะยุ้ยเชื่อมันมีค่ามหาศาลเพราะว่าเงินทองน่ะถึงจะมีมากมายขนาดไหนมันก็หมดถ้าไม่มีความคิดใช้แบบว่าไม่รู้จักคิดหมดแป๊บเดียวหมดค่ะเงินล้านก็แป๊บเดียวหมดค่ะใช่เหมือน3 ล้อถูกหวยเห็นไหมถูกไม่กี่วันหมดจนมาขับ3 ล้อเหมือนเดิมมันเรื่องจริงค่ะเรื่องจริงอันนี้ถ้าเราคิดเป็นถ้าเรารู้จักวางแผนใช่ไหมคะการดำเนินชีวิตต่างๆมีคนให้ความคิดแล้วตัวเองก็ต้องคิดให้เป็นคิดให้เป็นมันถึงจะต่อยอดออกมาได้ทุกอย่างนี่แหละหน้าที่ของผู้นำช่วยกันคิดให้ต้องเข้าใจบทบาทตัวเองอธิบายให้เขาฟังบางทีชาวบ้านไม่รู้ว่าบทบาทนักการเมืองคืออะไรเขามาขออย่างเดียวเลยขออย่างเดียวให้อย่างเดียวชาวเมืองก็ให้อย่างเดียวให้แล้วมันจะอยู่รอดเลยนักการเมืองมันก็ต้องไปโกงกินในเมื่อมันไม่มีมันก็ต้องไปกินงบเหมือนน้องยุว่าเข้าไปหาผลประโยชน์แล้วเพราะนึงเอาไว้หาเสียงล่ะเอาไว้เพื่อภาษีสังคมนักการเมืองจะไปกินหินกินทรายเหรอบอกอ้าวนักการเมืองทำอย่างนี้เหรอเพราะมันมีเหตุปัจจัยเขาเรียกเหตุปัจจัยให้เกิดหนึ่งชาวบ้านก็ไปขอเขานี่มันมีเหตุอยู่ชาวบ้านต้องโทษตัวประชาชนด้วยคุณไปลุมเขาอ่ะเขาก็ต้องหาเงินไว้สำหรับคุณอันนี้ก็ต้องให้แง่คิดของให้ชาวบ้านด้วยนะแง่คิดชาวบ้านด้วยต้องร่วมมือร่วมใจกันชาวบ้านก็ไม่ใช่ว่ามาตำหนิแต่นักการเมืองอย่างเดียวคนที่เขาก้าวที่จะอยากเป็นนักการเมืองบางทีน่ะการที่ว่าพวกคุณเนี่ยต้องการแต่ว่าเงินไม่มาการไม่เป็นเงินไม่มาการไม่เป็นเงินไม่มีหนีไปนาเงินไม่มาการไม่เป็นท่องกันเลยนะใช่ค่ะบางคนบอกโอ๊ยถ้าไม่มีเงินอย่าไปลงการเมืองชาวบ้านพูดอย่างนี้จริงๆฝังค่านิยมผิดชาวบ้านพูดอย่างนี้จริงๆแต่จริงๆชาวบ้านฝังค่านิยมผิดชาวบ้านไม่เคยคิดเลยว่าคนที่เขามีความคิดดีคนที่เขามองอนาคตมองเหตุการณ์มองทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้เนี่ยเราต้องเชื่อมั่นว่าเขาจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีได้เนี่ยเราต้องยอมรับตรงนี้ค่ะไม่ใช่ว่าต้องเงินมากาเป็นอย่างนั้นมันต้องได้คนดีมาพัฒนาบ้านเมืองมาพัฒนาคุณภาพชีวิตช่วยกันเขาเป็นผู้นำทางด้านความคิดให้เราใช่ค่ะต้องคิดอย่างนั้นไม่ใช่ว่าคุณมาจะเอาแต่เงินเขาเป็นนักการเมืองแล้วก็เป็นนักการเมืองนี่ต้องถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็มาถอนทุนสิทีนี้คุณก็เกิด
บอกนักการเมืองกินเงินอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ มันเป็นไข่กับไก่เออเหมือนไอ้เพลงอะไรนะที่เขาร้องอ่ะฝนเอ่ยทำไมถึงตก ฝน ฝนเอ่ย ตก ทำไมถึงตกพอลูกตกพ่อประกบมันร้องกบเอ่ยทำไมถึงร้องเพราะว่า ฝนมัน ท้อง ตก มันปวดท้องเอ่ยทำไมฟืนปวดเพราะว่าฟืนมันเปียกข้าวมันดิบมันอย่างเงี้ยหมุนก็ไปโต้นก็ไปกันมา ค่ะ เพราะเราไม่เข้าใจบทบาทกัน อืม คำไม่เข้าใจบทบาทนี่ลำบากน้องยุ ค่ะ นักการเมืองก็ไม่เข้าใจบทบาทตัวเอง ค่ะ พอเข้าไปเป็นนักการเมืองโอ้โห อืม พี่สมัยพี่เป็นอบตสมัยแรกขำจะตาย พี่อะทั้งเป็นอบตทั้งเปิดร้านอาหารสมัยก่อน ค่ะ ก็พาเพื่อนมากินแหละ กินก็กินฟรีแหละ ทั้งกินทั้งแจกทั้งแถม ตอนนั้น ร้านนัก ก็ การเมืองเนาะกินฟรี ก็พาบ้านเรามันใกล้ประเทศลาวเนาะมีสาวลาวสาวเรือมาอยู่ในร้านบ้าง ค่ะ ไอ้อบตพักพวกมาเห็นก็โอ้โหตื่นเต้นแล้วทีนี้ได้โผบินออกจากรัง มาเที่ยวบ้านพี่ร้านพี่มาชอบสาวลาวอยากจะทิ้งเมียหนุน โอ้ เป็นอบตแล้วด้วย ค่ะ เขาถึงเป็นฉายาบอกโอ้ยพอเป็นนักการเมือง นักการเมือง เป็นอบตแล้วก็พากันมีเมียน้อยเป็นสาวลาวกันหมดนะ นี่แหละ หมดบทไม่เข้าใจบทบาท ค่ะ บางทีไปเที่ยวเวียดนาม ถามว่าได้อะไรมา มีงบเที่ยวต่าง อืมค่ะ ๆ นู่นไม่ได้อะไรมา ค่ะ บางคนได้ไปนอนกับสาว ต่างประเทศมาแค่นั้น ไม่ได้ความรู้อะไรมาเลยการท่องเที่ยว เพราะคนพาไปก็ไม่บอกบทบาทเขา ค่ะ อืม นักการเมือง เออ ส่วนมากเนี่ยนักการเมืองผู้ชายก็จะเป็นเหมือน อืม พี่เรือนแก้วว่าเนาะที่แบบพอมีตำแหน่งก็จะแบบนู่นนี่นั่น พอ นะ มีบ้างขึ้นมาหน่อย แต่งชุดสีกากีหน่อยโอ้ ค่ะ มี ค่ะ ว่าตัวเองมียศติดหน่อย ค่ะ ลืม ก็ แล้ว เลยลืม ลืมตัว ลืมตัวเอง ลืมภูมิหลังไหนว่าจะพูดพยาอะไรนั่น อ๋อ อย่าสิลืมไล่ถิ่มนะ อ๋อ อย่าง อันนี้เป็นพยาที่ พูดสิ ยาสิลืมไล่ถิ่ม อ่า มุนมั่งอีสานเก่า อ่า ยาสิเผาหมอดเมียนเสียถิ่มแม่นบ่เหลือบาดหาเทือมือหนาสิผ้าเฮาให้เฮืองหุงอีสานเฮาสิฟุ้งไปหนากว่าแต่หลังพี่น้องเอ้ย อ่า ค่ะ อันนี้ก็ อัน เป็ นี้ น ก็สุดยอด มันหมายถึงเพราะ มันหมาย คุณ ถึง ยุทำผ้าย้อมคราม ค่ะ ก็เลยอยากฝากว่า ไม่ให้ทิ้ง ทิ้งอะ อ่ะ ไร ลองแปล ที่ สิพูด ก็ นี่ คือว่า อ่ามั มันเหมือน อ่า ว่าสมัยนี้มันเป็นสมัยใหม่ใช่ไหมคะ แต่ว่า อืม ไอ้สิ่งดีๆงามๆที่เป็นวัฒนธรรมของเราจริง ๆ เนี่ย อ่า ถ้าเราไม่ทิ้งถ้าเรา ค่ะ ไม่ลืม มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเจริญก้าวหน้างอกงามได้ในสิ่งดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่ดีของเราค่ะ ขอให้พวกเราช่วยกันส่งเสริมใช่ไหม ใช่ค่ะขอ อ่า ให้ช่วยกันส่งเสริม อ่า ช่วยกันให้แบบว่า อ่า ให้แบบสิ่งเก่าๆวัฒนธรรมเก่าๆของเราเนี่ยคงอยู่ อ่า กับ ช่ว ลู ย ก กัน กับหลานของ อ เรา นุรั ต กษ์ ลอดไปใช่ค่ะ อ่าอนุรักษ์แล้วก็ อนุรักษ์ ส่งเสริม ของเก่า ให้ต่างชาติได้เห็น ไม่ใช่ว่าของเก่าไม่ดี เออเขาบอกของเก่ามีคุณค่า ค่ะ ของเก่ามีคุณค่า ค่ะ ทรงคุณค่า ทรงคุณ ควร ค่า ที่จะเก็บไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลานเป็นมรดก อ่า เป็นมรดกของเราค่ะ เห็นวิถีไหมวิถีชีวิตของพื้นเพของชาวบ้านเรานี่ ค่ะ มันรู้สึกไว้ไหมว่ามันเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่เป็นอยู่นี่ มันเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างไหมหรือว่า ไม่เปลี่ยนแปลงเลยหรือยังไง เปลี่ยนเยอะมากค่ะ อ่า เปลี่ยนเยอะจริงๆ เปลี่ยนเรื่องอะไร เปลี่ยนหลายๆอย่างตั้งแต่สมัยก่อนใช่ไหมคะ เอาตั้งแต่เรื่องฐานะเอาเปลี่ยนไหม ฐานะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นรวยหรือจน มีบ้านหลังใหญ่ขึ้น แต่หนี่เยอะขึ้น บ้านหลังใหญ่ขึ้น หลังโต แต่ว่า มีรถ เป็นหนี้ หลาย ใช่ไหม คัน ล่ะ แต่เป็นหนี้เยอะค่ะ อ่า เมื่อก่อนไม่มีหนี้ไม่มีบ้านแบบหลังใหญ่หลังโต ไม่มีรถขับหลาย ๆ คัน อ่า แต่ก็ไม่มีหนี้ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ไม่แต่ละวันเนี่ย ก็คือไม่ต้องมีเงินเป็นร้อยเป็นพันก็ได้ มีเงินบาทหนึ่งสองบาทก็อยู่ได้สมัยก่อนเนาะ ก็วิธีก่อนมันไม่มี วิธี ค่าใช้จ่าย ก่อนใช่ค่ะ ไปขุด ไม่มี ปู โทรศัพท์อย่างนี้ ไปขุดปู ไปขุดปู พี่ยังเล่าให้ฟัง ใช่ค่ะไปขุดปูก็ได้ สมัยก่อน บข้าว เรือนแก้วพอดีมันมีพี่เขาป่วยเนาะโดนตีก็เลย อ๋อ ประสาทค่อม ก็ไปรักษามาก็เขาก็เลยเอายาเกี่ยวกับระงับประสาทยาไม่ให้พักผ่อนอ่ะ ค่ะ เรือนแก้วคิดว่าขนม พี่เรือนแก้วคิดว่าขนมเอามากิน แล้วไปขุดปู โอ้ลือลั่นกันยาฤทธิ์ยามันออกไปหลับคารูปู ให้กับหลานสอง ไป ค ขุ น ดปูแล้วหลับ เขาคิดว่างูเห่า คิดว่างูเห่ากัดแล้วบอกก็โอ้ยดูงูเห่ากัดสาวเก๋แล้วชื่อเรื่องชื่อเก๋ เก๋มีอะไรหลาย ๆ อย่าง เออ ชีวิตน่ารักน่ารักนะ โอ้โห แต่ก่อนเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ แบบซื่อๆค่ะบริสุ ซื่อ ทธิ์ ๆใส ค่ะชี ถึ วิต ง คนบ้านนอก อ่า เรา
ไม่ต้องใช้เงินเลยนะ ค่ะ พี่นี่ไปหาขุดปูไปหาตึกสะดุ้งรู้จัก ค่ะ คำว่าตึกสะดุ้ง ใช่ ไหมยกยออะ ยกยอค่ะยกยอ ไปหาตึกสะดุ้งไปหาหน่อไม้อะไรมากินตามวิถีชีวิตเรา ค่ะใช้ อ่ะ วิถีบ้านนอกธรรมชาติ ค่ะ สบายใจ แต่ก่อนไม่ต้องใช้เงินก็อยู่ได้นะคะ ใช่ค่ะ เอาหมดเวลาแล้วคุณ เอา ยุ หมดเวลาแล้ว คุ คุ ย ย กั กัน น อะไร แล้ว กัน เพลิน มาหมดเวลาค่ะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวค่อยต่อในโอกาสต่อไปนะคะ ค่ะ มาพบกับท่านผู้ชมทุกเสาร์อาทิตย์ทาง People TV ของเรานะคะจานดาวเทียมไทยคม 215 PSI ค่ะท่านผู้ชมคุยสบายกับเรือนแก้ว พบกันในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ